จุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือด้านหน้าอุโบสถวัดท้ายย่านอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองทีมงาน IDM Sound System ได้มีโอกาสเข้ามารับใช้งานติดตั้งระบบเสียงณอุโบสถแห่งนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกท่านเดินชมด้านในครับผมลักษณะงานจะเป็นงานติดตั้งระบบเสียงของยี่ห้อ Bose ทั้งระบบนะครับจะเป็นลำโพง Bose 2 รุ่นนะครับจะมี 802 Mark II 2 ใบติดตั้งภายในอุโบสถและ 802 Mark T 4 ใบติดตั้งด้านนอกนะครับแล้วก็จะมีคอนโทรลเลอร์ของลำโพง1ตัวแล้วก็ Power Amp ของ Bose 4 Channel จำนวน2ตัวนะครับผมงานนี้แบ่ง Power Amp ขับทั้งหมด Channel ละ1 ใบนะครับใช้ทั้งหมด6 Channel เลยนะครับเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบๆอุโบสถนะครับลักษณะการติดตั้งจะแบ่งเป็น2 ชุดนะครับชุดแรกจะเป็น Bose 802 2 ใบติดด้านในนะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมแต่ตอนนี้เดี๋ยวดูข้างนอกก่อนข้างนอกจะเป็น Bose 802 Mark T จำนวน4 ใบนะครับก็คือติด4 ด้านเลยด้านหน้าด้านข้างซ้ายขวาและด้านหลังนะครับจะเป็นลำโพงนู้นนะครับสีดำนะครับเดี๋ยวผมลองซูมเข้าไปดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับเป็น 802 Mark T นะครับของ Bose นะครับเดี๋ยวพาชมด้านข้างครับผมด้านข้างฝั่งขวานะครับนี่นะครับจะเป็นลำโพงสีดำนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปดูใกล้ๆอันนี้ด้านข้างฝั่งขวานะครับนี่นะครับ 802 Mark T นะครับเดินสายร้อยท่อเป็นท่อขาวครับ UPVC ครับเดินสายร้อยท่อเพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจากการกัดกร่อนของความร้อนฝนแล้วก็หนูกัดครับผมอันนี้เราเดินท่อทุกจุดนะครับอันนี้จะเป็นด้านข้างฝั่งขวานะครับสังเกตเห็นมีสีขาวไหมครับอันนี้จะเป็นแนวท่อที่เราเดินนะครับเป็นแนวยาวนะครับเพื่อให้เป็นความระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ง่ายในการ maintenance ซ่อมบำรุงนะครับก็คือเดินรอยให้เห็นเลยว่าแนวท่อไปทางไหนนะครับนี่ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหลังจะมี1 ใบนะครับเป็น 802 Mark T นะครับด้านหลังแนวทางเดินท่อก็จะเดินแบบซ่อนท่อนะครับให้เห็นน้อยที่สุดนะครับเพื่อความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับอันนี้เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างนะครับนี่ด้านหลังนะครับด้านหลังนะครับดูชัดๆนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูด้านซ้ายนะครับหันหน้าเข้าอุโบสถด้านซ้ายจะเป็นตัวนี้นะครับนี่เลยนะครับปรับองศาเรียบร้อยนะครับทำมุมองศาเรียบร้อยเป็นขายึดเป็นงาน DIY ที่ทีมงานเราสร้างขึ้นมานะครับเดินท่อ UPVC สีขาวนะครับเป็นแนวยาวเข้ามาเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในครับผมในส่วนของด้านในจะเป็นลำโพง Bose รุ่น 802 Mark II ครับนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในอุโบสถนะครับตรงนี้งานเร่งด่วนมากเลยทางพระคุณเจ้ามีโจทย์ว่าให้เราติดตั้งให้เสร็จทันวันที่1เพราะจะมีบวชพระจะใช้ระบบเสียงในอุโบสถนะครับซึ่งทีมงาน IDU เราก็เร่งมือเต็มที่นะครับอันนี้เข้ามาภายในอุโบสถนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกราบพระสักครู่นะครับโอเคครับเรียบร้อยครับอันนี้จะเป็นภายในนะครับติดตั้งลำโพง Bose
802 Mark II 2 ใบนะครับอันนี้ทีมงานกำลังเซตอัพกำลังไวริ่งสายอยู่นะครับอันนี้ช่างคมกำลังไวริ่งระบบในแลกอยู่นะครับผมในซิสเต็มนี้ก็จะมีมิกเซอร์6 Channel 1 ตัวนะครับแล้วก็มีคอนโทรลเลอร์1 ตัว Power Amp 4 Channel 2 ตัวนะครับคอนโทรลเลอร์ของ Bose Power Amp ของ Bose นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวได้เทสระบบเสียงด้วยกันครับประมาณไม่เกิน40 นาทีครับผมจะให้ทีมงานจ้างทำสายแป๊บหนึ่งครับได้เลยครับอันนี้ที่จะทดสอบนี่เป็นไม้สายหรือไม้ลอยครับโอเคใช้ขาตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคได้ครับได้เลยครับโอเคอันนี้ก็ทางพระคุณเจ้าท่านได้เป็นมาบอกว่าเดี๋ยวจะทดสอบระบบเสียงแบบจริงเลยให้สมจริงเลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ใช้งานเริ่มใช้เสียงตั้งแต่ 9 โมงนะครับมีพิธีบวชนะครับณอุโบสถแห่งนี้นะครับก็เป็นการใช้งานระบบเสียงครั้งแรกเลยวันแรกเลยนะครับเดี๋ยวเย็นนี้จะทดสอบระบบแล้วก็มีแนะนำวิธีการใช้งานให้กับทางพระคุณเจ้าได้ใช้งานนะครับผมอันนี้เป็นบรรยากาศสดๆนะครับภายในอุโบสถวัดท่าย่านอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทางพระคุณเจ้าวาดนะครับวัดท่าย่านที่ไว้วางใจให้เราเข้ามาดูแลให้เรามารับใช้ในงานติดตั้งครั้งนี้ครับและขอกราบขอบพระคุณเฮียยิ่งยงไลท์แอนด์ซาวด์นะครับร้านยิ่งยงไลท์แอนด์ซาวด์สาขาอ่างทองนะครับที่ไว้วางใจเรียกใช้งานบริการจากทางเรานะครับผมในส่วนของสินค้าและงานบริการนะครับงานติดตั้งระบบเสียงต่างๆนะครับเรื่องอุปกรณ์สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านยิ่งยงไลท์แอนด์ซาวด์ได้เลยนะครับทั้ง2 สาขาสะดวกโซนใกล้กับจังหวัดอ่างทองก็หาเฮียยงได้เลยครับหรือสะดวกฟังปทุมรังสิตก็ติดต่อเฮียอาทิตย์ได้เลยนะครับผมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเตรียมงานก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปทดสอบเสียงให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับพอดีทางพระคุณเจ้าเข้ามานำไมค์เข้ามาให้เราทดสอบแล้วเดี๋ยวผมเตรียมการก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ